มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามเที่ยงเที่ยงวันถูนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำหรับคนพักเที่ยงกินข้าวนะพอดีได้บรรยากาศอยู่กลางป่านะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันบรรยากาศให้ญาติธรรมที่อยู่ทางไกลอยู่ในเมืองนะไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศป่าก็เลยแบ่งปันภาพบรรยากาศนะร่มรื่นมากเลยใช่เมื่อคืนปล่อยพี่ตั๊กไว้กลางป่าคนเดียวโดนยึดโทรศัพท์ด้วยไม่ให้มีโทรศัพท์มีพระด้วยไหมไม่มีครับตัวคนเดียวเลยนะครับยังไงบ้างเมื่อคืนนี้โอ้พอทุกคนออกไปก็มันก็ตอนแรกก็วิวหน่อยนิดนึงพระอาจารย์แล้วก็พออยู่ไปมันเริ่มปรับตัวเริ่มอยู่ได้จริงตรงนี้มันไม่กลัวมากจริงๆผมขี้กลัวนะพระอาจารย์แต่เมื่อคืนรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้กลัวมากเท่าไหร่แต่ที่เห็นเลยอ่ะคือมันเหมือนแบบเห็นตัวเองแบบชัดเจนขึ้นมากเลยพระอาจารย์เห็นยังไงเห็นตัวเองชัดเจนมันเหมือนแบบมันเห็นทั้งลมหายใจทั้งความคิดอารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์มันเห็นมันเห็นทุกกระบวนการอะไรประมาณอย่างนี้เลยพอเห็นอย่างนี้มันก็ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมทางจงกรมก็แบบจริงๆตรงนี้มันได้ความปลื้มปิติเข้ามาด้วยพระอาจารย์เพราะเหมือนแบบอย่างที่เข้ามาดูช่วงบ่ายๆพระอาจารย์ใช่ไหมแล้วแป๊บเดียวเราอย่างเงี้ยครูบาทองครูบาโต้แบบพระสงฆ์มาช่วยกันปัดกวาดแป๊บเดียวทางจงกรมแบบเสร็จแล้วแบบดีมากเรียบร้อยมากแล้วผมก็รู้สึกปลื้มใจตรงนี้แบบครูบาอาจารย์เนาะแบบมาช่วยกันทำได้ตรงนี้เป็นหลักเลยแล้วก็ความเมตตาจากพระอาจารย์แบบเมตตามาปล่อยป่าช่วงบ่ายผมก็ลังเลที่พระอาจารย์เกิดนะผมก็อะไรนะคือตั้งมาไหมอะไรนะเหมาะครับพูดกลางๆแบบนักการเมืองกลางๆอาจจะรับปากหรือไม่รับปากดีเหมาะครับเห็นพระอาจารย์พูดตอนเย็นก็เลยเนี่ยแหละแสดงว่าอาจารย์ท่านเมตตาเราแล้วแหละเห็นว่าแบบแต่ก็กลายเป็นเหมือนอย่างนั้นจริงๆที่แบบเหมือนอาจารย์ให้กิฟต์ไวเชอร์แบบเหมือนที่พักตากอากาศสุดหรูหัวหินอะไรอย่างเงี้ยบาหลีอะไรอย่างนั้นเลยความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยพระอาจารย์แล้วมันแบบมันมีคำขึ้นมาเลยแบบความสงบเป็นสุขอย่างยิ่งแต่มันอาจมันคือแบบผมว่าน่าจะฟิลประมาณนี้แหละทำไมเราแบบมีความสุขกับตรงนี้จังอะไรเงี้ยพระอาจารย์ครับอาจารย์เพียตาครับแล้วก็พอได้เดินกับเรื่องเดินจงกรมไปก็ได้พิจารณาธรรมะครูบาอาจารย์ก็ขึ้นมาได้พิจารณาตลอดเวลามันมีข้อสงสัยอยู่ไงที่ผมก็ยังไม่ได้ถามพระอาจารย์เลยว่าระหว่างความพอใจไม่พอใจใช่ไหมครับแล้วตรงกลางเนี่ยตอนที่เรายังไม่มีในตรงเรายังไม่พอใจอะไรหรือพอใจอะไรตรงกลางเราจะอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ผมก็รู้สึกได้กับเมื่อคืนนะครับมันต้องมาเห็นเองกับตรงนั้นเนาะเห็นไหมพระอาจารย์ใช่ธรรมะมันสอนกันทั้งหมดไม่ได้ครับมันต้องอาศัยประสบการณ์เงื่อนบางเงื่อนเนี่ยคือเราฟังครูบาอาจารย์เนี่ยบางทีเราก็ฟังเฉยๆนะครับแต่พอเราไปเจอสถานการณ์อยู่ในเหตุการณ์นั้นธรรมะของครูบาอาจารย์ก็จะปรากฏขึ้นมาในสถานการณ์ตอนนั้นใช่บางทีเราฟังไม่รู้เรื่องท่านพูดอะไรแต่พอถึงเหตุการณ์เราก็ระลึกขึ้นได้ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ครับมันหลักการภาวนามันต้องอย่างนั้นเลยเนาะพระอาจารย์ใช่แล้วความสงบอย่างนี้ผมว่ากลายเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันวิเวกอย่างเงี้ยครับอาจารย์ใช่แล้วมันทำให้เราเห็นอะไรได้ชัด
ครับ ทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดขึ้น อืมมันต้องเอื้อกันหมดเนาะเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็มีความกลัวนิด อือฮึ มีความลำบากหน่อย อือฮึ กลายเป็นแบบมันกลายเป็นสมดุลกับการไข้ควรพิจารณาธรรมอะไรอย่างนี้มาเลย จริงๆมันไม่ได้เชิงไข้ควรด้วยพระอาจารย์มันขึ้นมาเอง อือฮึ อืม พอเหมาะมันก็ประจักษ์ขึ้นมาเองของมัน จะขึ้นมาเอง โอ้พระอาจารย์ผมเห็นชัดขนาดเมื่อไหร่ผมก็เดินจงกรมอยู่ดีก็มีภาพลอยขึ้นมา เป็นลูกชิ้นปู่โย่งลำปาง น่าจะช่วงดึกนั่นแหละพระอาจารย์ อือฮึ พอมันขึ้นมาเนี่ยปกติเราก็อยากกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเห็นว่า มันจะมีตัวเข้าไปปรุงต่อว่าแบบตอนเคี้ยวแล้วมันจะมีเหมือนติดเอ็นกึบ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 ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ มันแบบเห็นตรงนั้นเลยอาจารย์เสร็จแล้วมันก็มีเหมือนเป็นกระแสอะไรลงไปที่กระเพาะเลยนะ อือฮึ แล้วแบบกระเพาะแล้วมันรู้สึกว่ากระเพาะมันเริ่มทำงานแบบเหมือน เหมือนกดมันเริ่มท้องร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นชัดอย่างนั้นเลย อือฮึ แม่ถามว่าเป็นไงบ้างเขาเนี่ยผมก็ เห็นแต่ลูกชิ้นหิว ไม่ได้เห็นผีเอ็นอะไร เห็นแต่ลูกชิ้น กรรมฐานลูกชิ้นว่ามันพอมันเห็นแล้วมันก็จบไปตรงนั้นเลย อือฮึ เหมือนครบกระบวนการของร่างกายของความคิด อือฮึ อืม แล้วก็ผมว่าสำคัญอยากมันจริงๆเราก็เคยคิดว่าแบบการฟังธรรมหรือว่าการที่เราแบบ อือฮึ ได้เข้าใจธรรมะหรือการพัฒนาตัวเองเนี่ยพระอาจารย์ว่ามันจะแบบดีขึ้นแต่จริงๆพอมาอยู่ในความเงียบสงบมันได้เห็นตัวเองได้เห็นแบบเราตรงนี้เราน่าจะยังติดอยู่กับตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ อือฮึ มันน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็อะไรนะ เห็นความลำบากของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะคืออย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังก็เนี่ยอย่างครูบาก็ยังมาทำความสะอาดอะไรให้อยู่ให้ยังพออะไรอย่างนี้ได้ก็ แต่ว่าเมื่อก่อนครูบาอาจารย์นี่คือแบบเข้าป่าไปรกๆอย่างนั้นเลยครับใช่ไหมครับ อือฮึ ดูเถอะท่านก็มีอุปถากคอยดูแล ครับ อุปถากก็คอยช่วยจัดการเรื่องแค่ ม เรื่องก่อไฟต้มน้ำอะไรพวกเนี้ยก็มีอุปถาก ฮะ คอยดูแล ก็เลยก็เป็นรู้สึกว่าเป็นทิพย์อยู่ทั้งคืนเลย ตรงนี้ แสดงว่ามีปิติสุขหล่อเลี้ยงอยู่เนาะ มันเป็นอย่างนั้นครับอาจารย์เราตอนที่เราอยู่ถ้ำนมผาเนี่ยเราเดินไปจากถ้ำนมผาขึ้นไปถึงต้นสะพุงแค่นั่งลง มันก็สงบเป็นสมาธิแล้วแค่เดินไประหว่างทางมันระวังมากเลย ความระวังพอไปถึงที่มันรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมแล้วมันวางทุกอย่างลง ครับ มันก็แบบสงบลง อ๋อจริงๆหลักการภาวนามันก็ประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ มันจะไปเห็นอารมณ์ที่มันระวังเห็นอารมณ์ที่มันปล่อย ครับมันจะมีการระวัง แต่มันก็จะมีตอนที่มันปล่อยด้วยเหรอพระอาจารย์ ใช่ นึกถึงคำพระอาจารย์น่ะที่แบบว่า พอมีสติมันก็เหมือนอยู่บ้านตลอดเวลา ผมก็มันก็ไม่เชิงแปลกใจแต่ว่ามันก็กำลังคิดเดี๋ยวว่าเรากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่จริงๆแต่ถามว่าตอนนั้นเรามีสติไหมก็คือเรามีสติอยู่เกือบตลอดนะครับพระอาจารย์ก็เลยอยู่ได้นะมีสติก็เหมือนอยู่บ้านใช่ไหมครับ ใช่แล้วฝนตกก็ไม่เปียก ครับ เหมือนว่าอารมณ์ต่างๆที่มากระทบผ่านผัสสะอายตนะต่างๆมีเสียงใบไม้มีเสียงอะไรมันก็จะมีมันไม่เตลิดอ่ะ ครับ มันแบบเฝ้าระวังเฝ้าสังเกตว่ามันอะไรจริงไม่จริง บางที
สถานการณ์จริงกับสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาในใจเนี่ย เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ ครับ ในสถานการณ์จริงบางทีมันไม่มีอะไร อืม แต่ภายในใจเนี่ย มีทุกอย่างไปหมดเลยนะ อ๋อ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด เออ แต่พอเราดูดีๆ มันไม่เห็นมีใครอยากจะมายุ่งอะไรกับเราเลย เมื่อเราดูดีๆอ่ะต่างคนต่างทำมาหากินไปตรงนั่นตรงนี้ เราออกมาแล้วออกจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วอย่างเงี้ยนะ อืม มันไม่มีโทษไม่มีภัยอะไร แค่อยู่เฉยๆเฝ้าระวังดูความคิดตัวเอง อืม ระวังสังเกตดู ความคิดตัวเอง มันคิดไปทางไหนนะ อืม จริงๆมันก็อยู่แค่เนี้ยเนาะใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่ใช่แต่มันก็ยากสำหรับคนที่กำลังหลักของใจไม่ดีเนาะมันยากนะ ครับ แค่เราอยู่เฉยๆเนี่ยสมมติว่าเราปล่อยให้อยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอยู่คนเดียวในป่าเนี่ย ครับ 2-3 วันเนี่ยมันก็ อืม ไม่เอาแล้ว ฮะ ใช่ไหมไม่เอาแล้ว ฮะอืม แต่ครูบาอาจารย์นี่ท่านอยู่แบบฝากตาย อ่า ฝากตายคือฝากก็คือตายก็ตายเลยว่ากันเลย อืม คือไม่มีเผื่อละไม่มีกักละ อืม มันไม่เหมือนแบบเรามีบ้านมีอะไรนะครับ อันนี้ไม่มีบ้านไม่มีอะไร อืม อยู่แบบฝากตายคือไม่ได้หวังว่าจะมีชีวิตไปพบใครอ่ะ อืม กำลังท่านเลยรวมมาที่ปัจจุบันท่านก็เลยเห็นอะไรที่มันชัด เห็นความจริงที่มันปกปิดเราชัด เพราะกำลังมันเป็นหนึ่งท่านเรียกว่าเอกคตารมณ์มันไม่มีพรุ่งนี้ ไม่มีเมื่อวานนี้กำลังรวมมาเป็นหนึ่ง เพื่อเฝ้ารู้อยู่ ความจริงที่ปรากฏขึ้นมาสัมผัสปุ๊บมันก็เห็นชัด ฝากตายนี่คือแบบคือครูบาอาจารย์เนี่ยพร้อมตายได้ตลอดเวลาอย่างนั้นเลยหรือเปล่าพระอาจารย์ ใช่แล้ว อืม เมื่อคืนก็คิดอยู่ว่า มันก็เอาตรงนี้มาคิดนะฮะ มันก็เลยได้เหมือนได้สมาธิได้สติที่มันสมบูรณ์พอดี อือฮึ เออ ความเสมอกันนะครับอาจารย์ ถ้าใจเป็นสมาธิเนี่ยมันจะมีปีติหล่อเลี้ยง ครับ มันจะเป็นความเพลินอยู่ภายใน มันจะเป็นความสุข อืม ความรู้แบบ มันจะรู้ภายในของมันเลย ครับ ว่ามันมีความสุขหล่อเลี้ยงอยู่ อืม นะ อืม เนี่ยก่อนเริ่มผมก็เริ่มขอขมากรรมอะไรอย่างนี้ก่อนเลยลองใช้แบบ ที่พระอาจารย์ ลองใช้วิชาที่เรียนมา ใช้วิชาที่เรียนมาเกือบทั้งหมดเลย ขอขมา ดีนะไม่เอาหนังสือสวดมนต์มาด้วย ใช่ หนังสือสวดมนต์มาด้วยเนี่ยพอคนกลับหมดปุ๊บเอาแล้วเปิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธไปถึงแผ่เมตตา อ่า จบเล่มแล้ว ดูเวลาอะไรเนี่ย จบทั้งเล่มแล้วเพิ่งผ่านไปโอ้ ทำนี้อีกยาวนานเหลือเกิน เออ เดี๋ยวกลับไปฝึกวิชาใหม่ก่อน เนี่ยผมก็คือก็ไปหาฟืนมาเพิ่มเพราะมันดูเหมือนแบบเหมือนอะไรอะใช้ชีวิตเป็นวิถีธรรมจริงๆอะพระอาจารย์ อือฮึ คือมันก็ภาวนานะฮะแต่ว่าจริงๆก็เหมือนเราอารมณ์มันเหมือนได้ใช้ชีวิตกับทางธรรมจริงๆอย่างเงี้ย อืม อารมณ์อย่างนั้นเพลิดเพลิน ปัญหาของบ้านปัญหาของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับปัญหาของคนที่อยู่ป่าเนี่ยคนละเรื่องกันเลย ครับ อืม ใช่ ของเรานี่มีแค่ขอนฟืน อืม พอแล้วใช่ไหมอันนั้นไม่ได้อันนั้นต้องมีบ้านมีรถ เออ ต้องมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมใช่ไหม ใช่ มี ใช่ รองเท้า ใช่ อันนี้แบบโอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ฟืน ปืน หาฟืน หาฟืนก่อนแล้วก็เดินหาฟืน ใช่ มันก็มันเหมือนมันเป็นธรรมชาติที่มัน คือถ้าเกิดอยู่ในเมืองเราก็ต้องตั้งใจที่จะอยู่กับรู้ตัว ไม่ให้มันเกินตัวมันต้องตั้งใจมากแต่อยู่นี่มันคือแบบมันเป็นของมันเองธรรมชาติ ว่ามันแบบมันก็รู้ตัวของมันเองโดยอัตโนมัตินี่พระอาจารย์ อือฮึ
ถ้าคนเคยอยู่ในเมืองมาอยู่ในป่ามันก็จะมีความระวังตัว อืม คือความคุ้นชินนั่นเอง ครับ นะความคุ้นชินแต่ถ้าเกิดว่าคนอยู่ป่าก็เขาก็มองว่าเราอยู่ได้ไง ก็เราอยู่อย่างนี้นะมันก็เลยแบบดูเหมือนว่าท่านอยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ย อ๋อ ท่านคุ้นชินท่าน คุ้นชินอยู่แบบนี้ มีเสียงนก ใช่ โอ้บรรยากาศสุดยอดเมื่อฝนตกปล่อยๆครับเมื่อคืน อือฮึ ก็พอให้ชุ่มฉ่ำ มีคำถามมาบ้างไหม โอ้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมาลองเข้ามาวิเวกใช่ไหมครับอย่างนี้ YouTube Facebook มันจะเวลาเราเข้าไปเราไปปัดปุ๊บมัน ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญประมาณหนึ่งเนาะอาจารย์ อืม เป็นเทวทูตนะสมณะอยู่ป่าเนี่ย เป็นเทวทูตก็คือพอเห็นแล้วคนก็ มีปิติหล่อเลี้ยงแบบช่วยเตือนระลึกอะนะเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็เห็น เทวทูตก็คือเห็นสมณะบำเพ็ญพจน์อยู่ใต้ต้นไม้ อืม นะพระบำเพ็ญอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเห็นพระอยู่ใต้ต้นไม้มันกระตุ้นสัญญาว่าเราแบบมีแสวงหาสมบัติที่ละเอียดยิ่งกว่าทรัพย์สมบัตินั้นน่ะแสวงหาการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ครับ ออกจากความทุกข์ที่เราถูกขังอยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ย อืม นะพอเห็นสมณะอยู่ตามป่าเขาอยู่ตามใต้ต้นไม้ก็หวนระลึกขึ้นได้ว่ามันมีวิธีการบำเพ็ญจิตภาวนาอยู่ ครับ อืม มีคนเหล่านั้นที่ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ อืม มันก็กึ่งว่าได้เห็นการเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพระอาจารย์ อืมบรรยากาศ อือฮึ โอเคมีคำถามนะครับ ขอเรียนถามทำไมปฏิบัติแล้ว ไม่อยากทำงานหาเงินทั้งที่มีภาระต้องรับผิดชอบ ทั้งลูกหนี้สิน ปรับใจไม่ได้เลย เหมือนอยากทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่เราไม่รับผิดชอบหรือเปล่าเจ้าคะแก้ยังไงดีกราบสาธุ นี่มันมีเงื่อนที่มันเนียนอยู่สองอย่าง ครับ นะเวลาที่คนปฏิบัติพอไปเจอสมาธิเนี่ยมันจะสุข อืม พอสุขปุ๊บมันไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะทิ้งทุกอย่างไปเลย ครับ นะทีนี้มันมีเงื่อนก็คือวิบากความติดอยู่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยมันติดภาระหนี้สินบางติดพ่อแม่ติดต้องดูแลลูกยังไม่โตนะเงื่อนตัวเนี้ยของแต่ละคนก็ต่างกันนะพอบางคนเนี่ยไปรู้จักความสงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็หันเลย คือแบบพลิกล็อกเลยไปอยู่ตามป่าตามเขาดีกว่าเงื่อนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันตัวนี้ อืม คือความคล่องอยู่ในใจมันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันคล่องอยู่แสดงว่าเราก็ต้องมีหน้าที่อยู่ ครับ ใช่ไหมถ้าเราคล่องอยู่นะมันก็แสดงว่ามันก็ยังมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำอยู่ แต่ทางคนมองออกแล้วว่า เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วนะสุดวิสัยแล้ว ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปอยู่แล้ว ครับ นะเพราะเวลาที่เราทุกข์ไม่มีใครทุกข์อะไรกับเราเลยนะ อืม แล้วคนที่แบบช้างฉุดก็ไม่อยู่แล้วคนที่บารมีเต็มนะ อืม เอาไม่อยู่นั่นก็ออกเลย อืม ครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันอันเนี้ย ไม่เหมือนกัน มันคือโดยธรรมชาติอ่ะเหมือนต้นไม้อ่ะต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่กำลังของแต่ละคนก็ต่างกัน ครับ มันขึ้นท่านถึงบอกว่าหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว อืม คือเราจะไปถามใครไม่ได้ เพราะความเห็นของคนนั้นก็จะว่า แต่ไอ้ภายในมันต้องรู้ว่ามันติดอะไรอยู่นึกออกไหม ครับ เราจะต้องขี้คายความคล่องของตัวเองออก อืม ด้วยตัวเองนะเรียนรู้ในการออกจากนั้นได้ด้วยตัวเอง อืมก็อย่างเงี้ยก็คือต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ครับ เรียนรู้ที่จะออกจากเงื่อนที่มันขังเราไว้ อืม นะส่วนคนที่ได้ปฏิบัติธรรมก็จะเริ่มเห็นความหลงทางของตัวเองที่เราหลงทางมานาน ครับ
หลงทางอยู่ในการยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ดิ้นรนแล้วสุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเลยที่เราจะเอาสุดท้ายก็ต้องคืนหมดทุกอย่างเลย ในช่วงเวลาที่เราก่อนที่เราจะทิ้งทุกอย่างไปเนี่ยทำยังไงมันจะเกิดประโยชน์ แบบไม่เบียดเบียนตนเองแบบไม่เบียดเบียนผู้อื่น ครับ ก็เลยมีทางของผู้ปฏิบัติ อืม ผู้ปฏิบัติก็เลยเจอทางนี้ เจอทางที่พระเจ้าท่านเบิกทางไว้ ครับ นะทางนี้เป็นทางที่ก่อนที่เราจะตายลงไป มันเป็นทางแห่งการไม่เบียดเบียน อืม เขาให้อะไรมาเราก็เอาแค่นั้นอะไรเงี้ย ครับ ได้เท่าไรเอาแค่นั้น ได้อะไรมาก็เอาแค่นั้นพออยู่พอเป็นพอไปเอานะเพราะว่าแค่เขาต่อสู้ชีวิตในโลกเนี่ยเขาก็หนักพอแรงแล้วเขาหนักยิ่งกว่าเรามาพอแรงแล้วนะเพราะทางนี้มันเป็นทางแห่งการปลอดโปร่งทางแห่งการออก อืม นะคนที่เห็นตามพระพุทธเจ้าท่านก็เลย ไม่อาลัยอาวรณ์ในสมบัติของโลกนะเห็นไหมเคยมีข่าวท่านสิริปันโนเศรษฐีลูกชายคนเดียวเป็นลูกของมหาเศรษฐีแต่มาเจอหลวงพ่อชา อืม ก็ไม่เอาสมบัติทางโลกสนใจสมบัติทางธรรมมากกว่า อืม นะเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะโฟกัสคนไม่เหมือนกัน ครับ นะเป้าหมายของคนไม่เหมือนกันใครเห็นอะไรสำคัญเขาก็ว่าสิ่งนั้นเขาก็ขนขวายเอาสิ่งนั้น อืม ไม่เหมือนกัน คราวนี้มันก็คืออย่างส่วนมากเลยแบบประมาณ80%บนโลกนี้ก็คือแบบว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อืม เราโดนหล่อหลอมหล่อเลี้ยงมาอย่างนั้นจริงๆพระอาจารย์ โอ้ถ้าไม่มีเงินมันก็อยู่ยากนะบนโลก ครั ใบบ นี้ เพราะนี่แหละเพลิงแห่งความโลภ อืม มันจำเป็นน่ะ ทุกอย่างมันจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยในการดำเนินน่ะ ครับ ไปไหนออกจากบ้านเนี่ยต้องเสียค่ารถขึ้นรถไฟฟ้า ใช่ ก็ต้องเสียค่า ทุกอย่างมันใช้เงินหมดเลย ครับ แม้แต่นอนอยู่บ้านก็เปิดไฟเปิดพัดลมเสียหมดเลย เมื่อตื่นมาบีบยาสีฟันแล้วก็ นอนอยู่ก็เสียเงินตื่นก็เสียเงิน ใช่เออ มันเป็นเงินทั้งหมดเลย ครับ นะ อืม ทีนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องบริหารการจัดการเนี่ย เราไม่ไปแข่งขันกับเขาก็ไม่ได้นะ ครับ ครับ เราไม่ไปต่อสู้กับโลกเขา อืม มันก็ไม่ได้อ่ะ ฮะ นะถ้าวิถีชีวิต อืม ของโลกอ่ะเราถึงบอกว่ามันอยู่ท่ามกลางสงครามจริง ครับ อืม ๆนะเนี่ยช่วงเวลาในช่วงเวลาที่คนได้พักรับประทานอาหาร อืม ใช่ไหม โอ้ได้วางลง ได้พักงานลงบ้างแต่บางคนงานก็ยังตามไปอยู่ อ๋ออ๋อ ทำงานไม่ได้บางคนยังไม่ได้กินข้าวเลย อ่า ต้องเก็บงาน อืม เห็นไหมประโยชน์ของการไม่มีงานทำก็อย่างนี้แหละ อืม นะคนไม่มีงานทำบางคนอยากมีงานทำพอมีงานทำก็ทำ ทำงานเยอะเกิน จนช็อต เออ นะเห็นไหมมันเป็นช่วงเวลาของมัน ครับ ถึงเวลาพักก็ต้องพัก อืม ถึงเวลาทำก็ต้องทำเรียนรู้ในการเป็นอยู่ ถึงเวลาอยู่ก็ต้องอยู่ ครับ อยู่ให้เป็น ถึงเวลาไปก็ต้องไป อืม มันเป็นธรรมชาติเราต้องเรียนรู้ ในการเป็นอยู่ของชีวิต มันหมุนวงรอบอยู่เหมือนเดิม ชีวิตของคนเรา ฮะ วัฏจักร ถึงคนทำงานอย่างเงี้ยเนาะจะมีหลายคนมาแบบ จะถามบ่อยว่าแบบตอนทำงานเราจะภาวนาได้ยังไงดีครับ อย่างเงี้ยครับ งานก็งาน ครับ แยกให้ออก อืม นะแต่เราต้องรู้จุดหมายว่าเราทำงานไปเพื่ออะไร อืม ต้องรู้จักเป้าหมายใช่ ชี ค วิ รั ต บ อืม เพราะถ้าเราไม่มีจุดหมายเนี่ยมันจะเลื่อนลอย ฮะ พอมันเลื่อนลอยมันก็หลงทางไปเรื่อยเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่ อืม แต่เมื่อเรารู้จุดหมายนะครับ เราทำงานไปเพื่ออะไร อ่า เพื่อได้เงินมาดูแลครอบครัวของเรา ดูแลตัวเอง ดูแลชีวิตตัวเอง ดูแลครอบครัวของตัวเอง เราก็ต้องอดทน อืม ต่อสู้ ครับ เราก็จะเห็น โอ้ถึงแม้งานนั้นมันจะเจอเพื่อนร่วมงานบ้าๆบอๆคอแตกก็ตาม ก็ต้องอดทนฝ่าฟันไปให้ได้ อืม แต่ถ้าเราไม่มีจุดหมายเนี่ย พอไปเจอคนมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเนาะ ครับ มันก็ไม่เอาแล้วใจไม่เอาแล้ว อืม อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเนี่ย มันก็ยังเห็นเป้าหมายเห็นครอบครัว อืม ก็อดทนฝ่าฟันไปได้ อ๋อ เพราะว่าที่สำคัญมากับงานก็คือปัญหานี่แหละ อือฮึ ที่จะมาคู่กับงาน อืม อ๋อ ถ้าเกิดมันมีเป้ามันก็จะเหมือนเป็นแรงผลัก
เป็นแรงขับที่จะแบบแก้ปัญหาไปได้เนาะ รู้ว่าเราไปไหนไง เมื่อเรารู้ทิศทางมันก็ไปถูก ครับ นะแต่ถ้าเราไม่รู้ทิศทางมันก็ไปไม่ถูก อืม เป้าหมายเลยสำคัญในชีวิต อืม เป้าหมายในการดำเนินไปในชีวิต อันนี้คือการเป็นอยู่ในโลกนะครับ อืม ต้องรู้จักตัวเองนะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักตัวเองเราก็อาจจะประมาณตัวเองผิดไป อืม เหมือนว่าเราหาเงินได้เท่านี้ แต่เราใช้จ่ายเกินตัวไปคือประมาณผิดไปอ่ะ อืม ก็ทำให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินก็ทุกข์ ฮะ นะ อืม ภาระหนี้อย่างเงี้ยนะ อืม มันถ้าเราไม่ศึกษาตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นโทษให้กับตัวเอง อืม แล้วคราวนี้เรื่องอย่างเรื่อง ทุกคนอย่างญาติธรรมก็คงมีแบบอยากจะภาวนาตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ตอนที่ทำงานภาวนาไม่ได้ คือคราวนี้มันจริง ๆ มันตอนทำงานก็ทำไปใช่ไหมพระอาจารย์ แต่ว่าตอนมีช่วงเบรกช่วงพักหรืออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างก็กลับมาดูลมอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่แล้วมันเป็นช่วงพักยกธรรมะเนี่ยเป็นช่วงพักใจ อ๋อฮะ นะช่วงพักใจ อืม ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนเราได้อาบน้ำหลังเลิกงานอย่างเงี้ย อ๋อ เราทำงานมาตลอดวันเราได้อาบน้ำเนี่ยนะการภาวนา เราก็ไม่ได้อาบน้ำตลอดทั้งวันอยู่แล้ว ใช่ เออ แล้วก็จะทำให้ใจเรามันเคลียร์เรื่องราวต่างๆ ได้ภาวนาได้วางเรื่องราวลง ครับ นะมันก็มีกำลังในการทำงานต่อไป อืมเอาจริงๆแล้วอย่างพระสงฆ์เองเนี่ยครับ อือฮึ ภิกษุเนี่ยการทำงานของท่านอ่ะคือจริง ๆ แล้วพระอาจารย์ อือฮึ เขาภาวนาตลอด24 ชั่วโมงเลยไหม แต่คนที่ตั้งหลักเป็นแล้วนะครับ ก็จะทุกอย่างมีประกอบด้วยพุทโธไป อื มีสติในการดำเนินไป ครับ นะเมื่อเรารู้จักเทคนิคแล้ว ถ้ารู้จักเทคนิคแล้ ใช่ ว แต่ถ้าไม่รู้เราก็จะแบ่งภาคออก ครับยังไงครับ ตอนฝึกในรูปแบบไง อืม ในรูปแบบทีนี้ก็ค่อยๆแทรกซึมไปในรูปแบบก็ให้ไปอยู่ในชีวิตประจำวัน อืม ให้ไปครอบคลุมแล้วก็จะเห็น ครับ จุดเชื่อมของความคิด ตอนที่เราอยู่คนเดียวกับตอนที่เราอยู่กับครูบาอาจารย์ มันจะมีจุดเชื่อมของความคิด ตอนที่เราอยู่กับครูบาอาจารย์มันก็ไม่ค่อยคิดอะไร แต่พอเวลาอยู่คนเดียวปุ๊บมันคิดสารพัดเลยแล้วคิดเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยนะ อืม แล้วก็จะเห็นจุดเชื่อมแล้วก็ต้องฝึกตัวเองจนมันรักษาตัวเองได้ ครับ นะฝึกสติเมื่อสติมีกำลังมันก็ค่อยๆละไปค่อยๆละความคิดไปเรื่อย อืม ๆละความคิดละอารมณ์ ครับอ๋อมันก็อย่างนั้นนะคือจริง ๆ มันก็เอามีช่วงขับนั่งรถขับ อันนั้นรถติด อือฮึ อาศัยช่วงเวลาที่ไม่ต้องโฟกัสกับงานบ้างอันนั้นใช้ตรงเนี้ย อือฮึ ภาวนาดูลมหายใจฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ อืม วันหยุดไงคนสมัยก่อนเนาะเมื่อเขาเห็นประโยชน์ของธรรมะวันหยุด ครับ อย่างเงี้ยวันนักขัตฤกษ์เขาก็ อืม ไปบำเพ็ญรักษาศีล8เจริญจิตตภาวนาเนี่ยในชีวิตเขาอะว่าชีวิตเขายุ่งจากงานแล้วก็ได้มีเวลาพักอะไรเงี้ย อืม นะ แล้วการที่เข้ามาทางธรรมหรือว่ามาเจอครูบาอาจารย์สนทนาธรรมหรือพักมาตามวันกับการไปสมมตินะครับไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปทำอะไรเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงนี้มันต่างกันยังไงกับจิตใจครับอาจารย์ มันก็เป็นอุบายในการขี้คายความทุกข์ในใจนั่นแหละ ครับ อุบายเราไปเห็นทะเล มันก็ทิ้งเรื่องงานออกแล้วก็ได้มาอยู่กับทะเล อืม เราไปเห็นต้นไม้ท้องฟ้าภูเขาถ้ำอะไรพวกเนี้ยมันก็ ครับ แบบเป็นอุบายในการถ้ามันก็แบบเหมือนพลิกหน้าดินอารมณ์เรามันได้เปลี่ยนจากงานมาเป็นรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง อืม นะ ฮะ แต่เรื่องธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดกว่าการผ่อนคลายคือมันเป็นเรื่องแก่นสาระของชีวิต อ๋อ ที่ลึกลงไป อืม นะเป็นแก่นสารเป็นสาระของชีวิต ถ้าจะเปรียบต้นไม้ก็เป็นแก่นไม้ ครับ ธรรมะ อืม นะเป็นแก่น เป็นสิ่งที่ลึกลงไป ครับ ซึ่งคนที่ต้องการแก่นไม้มันก็ไม่ได้มีทุกประเภทนะ อืม หมายความว่าคนที่ต้องการแก่นไม้ก็จะเริ่มแสวงหาแก่นไม้ อืม เขาก็เลยจะมองว่าการไปเที่ยวนั้นไปเที่ยวนี่มันไม่ตอบโจทย์เขาก็ต้องไป ครับ หาครูบาอาจารย์ ครับ แล้วเริ่มแสวงหาแก่นไม้ อืม มันไม่เหมือนกันโฟกัสไม่เหมือนกัน แต่อย่างทั่วไปก็อาจจะต้องแบบไปเที่ยวผ่อนคลายบ้างไปอาจจะเปลือกไม้บ้าง จริงๆมันก็แบบใช้สอยได้หมดใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่แล้ว อืม ถ้าไม่งั้นเขาไม่ไปกันหรอก อืม มันขี้คายทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ แต่ยังไม่ถึงที่พึ่งไง อ๋อ ยังไม่ถึงที่พึ่งที่จะพึ่งตัวเองได้ ก็ อ่า ไปได้อยู่ในระดับหนึ่ง ครับ เขาได้อาศัยสิ่งเหล่านั้นไปก่อน ครับ นะจะเรียกว่ากามคุณ อ๋อก ามคุณก็เป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์เป็นครั้งคราว ครับ นะเพราะว่าชีวิตมันทุกข์ทำงานมาหนักมากแล้วพอไปพักสัก อืม 2 วันจะเป็นอะไรไป มันจะผิดมากเลย อย่างเงี้ยนะ ครับ มันได้พัก ครับ มันได้พักตัวเองได้พักใจพักทุกข์ลง ได้วางลงบ้างนะจนกว่าคนจะมาเจอสมบัติคือใจ ครับ ตนเอง อืม ที่ใจตัวเองที่ได้ขี้คายได้วางภาระทุกอย่างลงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คือมันมาเทียบอะไรไม่ได้แล้ว ในโลกใบนี้ ครับ โลกนี้จะเปรียบเสมือนกับทางขยะเลยทีนี้ อืม อะไรที่เขาว่าดีว่าเลิศเนี่ยเมื่อเทียบกับใจแล้วนะจะถูกปัดทิ้งทางขยะหมด อืม แต่เราอาศัยในการดำเนินอยู่นะคืออาศัยในการดำเนินไปอยู่ ครับ แต่สมบัติที่ล้ำค่าแท้ๆแล้วมันคือใจนั่นเอง อืม นะคือใจของตัว ครับ เอง เมื่อใจเรามันไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความหวาดระแวงเนี่ย โอ้อยู่ไหนมันก็สบาย อืม นะไม่มีความกังวล ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความหวาดระแวงวางใจลงได้ อืม นะ อยู่ที่ไหนก็ได้ อือหือ อืม ไม่ต้องแบกอะไร ครับ วางทุกอย่างลง อืม โอเคครับอาจารย์มีคำถาม เพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับการภาวนา เราจะข้ามเวทนาเวลานั่งสมาธิได้ยังไงครับ เรียนรู้เอาเอง ครับ ตรงเนี้ยมันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองนะ อืม ครับ มันสอนกันไม่ได้ อืม ครับ เวลามันทุกข์เนี่ยโอ้ยมันทุกข์นะ นะ อืม เวทนาทางกาย เวทนาทางใจ เราต้องเรียนรู้ในการแยกให้ออก อืม นะ ทุกอย่างตรงนี้เหมือนพระอาจารย์ก็เหมือนมีหน้าที่เป็นไกด์เป็นอะไรเป็นแบบเป็นแนวทาง มันสอนกันทั้งหมดไม่ได้หรอก ครับ มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง ครับ อย่างเมื่อคืนผมก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันได้ขี้คายจากที่พอได้เนี่ย อย่างเงี้ยมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เนี่ย อือฮึ บางทีมันก็เข้าใจในคอนเซปต์แต่ว่ามันเหมือนยังไม่ลึกเข้าไปในจิตใจสักเท่าไหร่ อือฮึ ก็เนี่ยได้อาศัยความวิเวกได้เห็นตัวเองชัดเจนก็เลยได้เรียนรู้ตรงนี้ คุณสมชายเขาบอกว่า ผมอยากไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำแจ้งได้ไหมครับอาจารย์ ได้เลย เดี๋ยวจะพามาปล่อยป่ามันที่ตักนะ ทำทางเดินจงกรมไว้ให้แล้วไปปล่อย อยู่คนนี้คนเดียวนะ มุมนี้คนเดียวนะคนนั้นปล่อยไป ตามป่า ให้กดอันหนึ่งให้กด อ่า ให้กดแขวน นี่กดเลย ใช่ ให้กดแขวนอันหนึ่ง นะยึดโทรศัพท์ ยึดเครื่องรางของขลังให้หมด ให้มาแต่ตัวนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ต้องมีสแตมป์นะมา เดี๋ยวจะ ตรงนี้แล้ว เวลาที่ชาวบ้านเขามีคนตายมาเขาอะไรก็เอามาฝังใกล้ๆเนี่ย ว้าว จะได้มีเพื่อนไม่เหงา เอาแล้ว นะเวลาเราหลับเพลินไปหน่อยก็จะได้มีคนมาช่วยปลุกทำความเพียร โอ้มีเพื่อนพระอาจารย์ มีเพื่อนช่วยภาวนา อ๋อ นะ พระอาจารย์ อาศัยเพื่อนด้วยนะบางที อ่า เขาจะคอยตักเตือนเรา เวลาที่เราขี้เกียจเขาก็จะเดินจงกรม จริงๆตรงนี้มีแบบเขาเรียกกองเชียร์ใช่ไหมพระอาจารย์ อือฮึ เพื่อนเจอแต่ลูกชิ้นหนึ่างเดียวเลย เจอลูกชิ้นลูกชิ้นปู่โย่ง รู้ย่องครับ คุณอุษาถามว่าตั้งใจจะมาถามพระอาจารย์ แต่พระอาจารย์ตอบมาหมดแล้วตรงมากกราบสาธุค่ะ เราตอบแล้วเหรอ ใช่ครับแบบนั้นเดี๋ยวคงมีคำถามไป เราก็งงเหมือนกันเนี่ยตอบตอนไหน โอ้เห็นมีญาติธรรมเป็นแบบนี้เยอะเลยพระอาจารย์บางทีเขาตั้งใจจะถามอะไรแล้วก็แบบ เมื่อกี้ไง ตรง อืม ๆ
เพิ่งบ่นไม่ทันขาดคำเดินมาแล้ว อ๋อเลย ทุกแบกน้ำมาด้วย บอกว่าให้มาแต่ตัวแบกน้ำมาด้วย ตรงๆพอมาถึงปุ๊บผมว่าจะมาถามพระอาจารย์ ผมได้คำตอบแล้ว ได้ตอบแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ก็เตรียมตัวบวชด้วยกันแล้วเนาะ นะ แล้วก็จริงๆอย่างเงี้ยคือแบบผมว่าพระอาจารย์รู้เหรอพระอาจารย์รู้ ไม่รู้ หอืม ไม่รู้มันเป็นของมันเอง อืม บางทีก็พูดไป มีวันหนึ่งเราขึ้นไปบนรถมันมีคุณครูคนหนึ่งแกเกษียณแล้ว ครับ เราขึ้นมาบนรถเราก็พูดไปเรื่อยนะพูดเสร็จแล้วเราก็งงเราพูดอะไรวะเนี่ยพอพูดเสร็จเราก็เลยหันไปมันมีคนนั่งอยู่ข้างหลังเราเลยถามว่า ถามคำถามเหรอว่างั้นเขาเตรียมคำถามไว้ว่าจะถามแล้วนะพอมาถึงเรื่องนั้นโอ้ย ตอบไปก่อน เขายังไม่ทันพูดเลยเขาก็เลยขำกัน อ๋อ เขาเตรียมคำถามไว้ คำถามไว้ ใช่จะมาถามเกี่ยวกับเรื่อง อืม เรื่องเด็ก คือแกทำเกี่ยวกับพวกเยาวชนอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะ ทำไมลูกถึงไม่ยอมทำไมแบบพ่อกับแม่เนี่ยปรารถนาดีต่อลูกแต่ทำไมลูกกับไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ครับ พอเราขึ้นมาบนรถเราก็พูดให้ฟัง เออ อินทรีย์มันยังไม่เต็ม เออ เขาจำได้ตอนป .6 กำลังขึ้นม .1 เขาก็จะรู้จักเพื่อนมากกว่ารู้จักพ่อจากแม่ อืม เพราะพ่อกับแม่เนี่ยจะทำงานหาเงินมาจ่ายค่าเทอมค่าชุดนักเรียนใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่รู้ปัญหากัน อืม อินทรีย์เขาเพิ่งเต็ม เออ เขาเพิ่งจะเริ่มเห็นว่าอ๋อเขาสงสัยตัวเองอ่ะอินทรีย์เต็มก็สงสัยตัวเองนะปากก็จับฟันตัวเอง อะไรอยู่ในนี้บ้างอะไรเงี้ยพออินทรีย์เต็มมันก็อยากรู้ตัวเอง จับดูอวัยวะเพศตัวเอง อันนี้คืออะไร อะไรวะเนี่ยเม็ดอะไรเนี่ย นะจับดูมันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้สงสัย อืม นะแล้วเราแบบแล้วมันก็จะเริ่มลึกไปถึงความรู้สึก อืม ตอนเด็กๆมันจะชอบภาพกลับไปกลับมาแป๊บสีไงเด็กๆก็เลยชอบดูการ์ตูน อืม ภาพกลับไปกลับมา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  ไม่ต้องมีอะไรก็ได้แค่กลับไปกลับมาเฉยๆนี่แหละ อืม แล้วก็พอเขาแบบเกาะรูปได้ใช่ไหมเกาะรูปได้ทีนี้ ครับ โตขึ้นมาหน่อยก็เป็นเสียงวัยรุ่นก็ชอบเสียงดนตรี ชอบ ใช่ ร้องเพลง ขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานก็ร้องเพลงไปด้วย อืม พออินทรีย์เพิ่มขึ้นมาหน่อยอายุ18-19นี่ก็จะเป็นพวกกามคุณแล้วทีนี้ อ่า นะกามคุณ อืม นะพอโตไปแล้วหน่อยก็ต้องแสวงหาทรัพย์ อ่า เพื่อมาสงเคราะห์กามคุณแล้วทีนี้ ครับ ทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์นะครอบครัว อืม แต่ช่วงที่เด็กกำลังโตเนี่ยช่วงม.1 ม.2เนี่ยปกติเลยจะต้องเป็นอย่างเงี้ย อืม นะยิ่งพ่อกับแม่พูดมากเนี่ยยิ่งช็อต อืม ยิ่งไม่เอาเลย อืมครับ ยิ่งไม่รู้เลย อืม สังเกตไหมว่าคนมาบวชกับเรานี่วัยรุ่น อยู่เลย ใช่ เพราะว่าเขาสงสัยแล้วไม่มีใครตอบคำถามได้ บางทีสิ่งที่เขาสงสัยนะคือเราเป็นไง อืม มันคาอยู่แล้วไปหาพ่อกับแม่ก็บ่นอย่างเดียว ไม่พูดให้เขาไม่บอกดีๆก็เข้าใจอย่างเงี้ย ครับ แต่พ่อกับแม่เนี่ยจะบ่นเพราะว่าลูกไม่ได้ดังใจ อืม กลับมาเนี่ย พ่อกับแม่จะคาดหวังว่าลูกมันโตแล้วมันควรจะรู้ อืม ความต้องทำนั่นทำนี่พอกลับมาแล้วเขาไม่รู้ อืม ว่าเขาต้องทำอะไรว่าเขาไม่รู้ ทีนี้พอพ่อกับแม่บ่นก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่าในบ้าน เมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในบ้านก็เลยต้องไปหาเพื่อนที่เขายกว่าเรามีคุณค่า ใช่ เป็นกีฬาเป็นอะไรก็ตามที่เขาแบบสนุกกันอะแล้วก็แบบอุ้ยเจ๋งจังเลยว่าอะไรเงี้ยยกล้อโอ้มันต้องอย่างนี้สิเพื่อนต้องกินเหล้าได้หมดเป็นขวด2 ขวด 3 ขวดอย่างเงี้ยโอ้เก่งนายสุดยอดมากเลยคือมันเข้าใจผิดไป เข้าใจว่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อืม แต่จริงๆแล้วเขากำลังค้นหาตัวตนของเขา อืม ว่า ช่งค้นห ว่าเขาควรจะอยู่แบบไหน ถ้าที่ไหนให้การยอมรับเขาก็จะอยู่จุดนั้น อืมใช่เลยพระอาจารย์ อ่ะ อืม ทีนี้พ่อกับแม่ก็มัวแต่ทำงานไม่รู้จักปัญหาของลูก อืม ทั้งที่ปรารถนาดี ครับ กับลูก อืม นะปรารถนาดีกับลูกแต่ว่าลูกก็ไม่เข้าใจ อืม นะพอพูดเสร็จเราก็เลยดูว่าเราพูดอะไรไปเนี่ยเราก็เลยหันไปเจออ๋อถามเหรอว่าไง เขาก็เลยขำเขาถามตีตัวนี้อ๋อคิดซื่อๆอาจารย์ แค่คิดเฉย เฉย
ตอบมาแล้ว ตอบหมดแล้ว ภาพกระดาษเก็บ ใช่แล้วก็งงเหมือนกันอยู่ดีก็พูดเนาะ เออ ขึ้นมาถึงบนรถอยู่ดีแล้วก็พูดเรื่องอันนี้ขึ้นมาก็เราอยู่ดีพูดได้ไงวะเนี่ยก็เลยหันเอามีคนอยู่ข้างหลังเหรอ เออ อ๋อถามเหรอว่างั้น ก็แค่คิดเฉย เอออ๋อ ๆแบบนี้ก็มี อันนี้ก็มีเลย บางทีมันดึงกันเองกระแสภายในมันดึงกัน เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ใช่ อืม ธรรมะเนี่ยมันเป็นภาษาที่ละเอียดมาก อืม เฉพาะคน อืม เฉพาะคนเหมือนธรรมะบางครั้งมันก็กว้างขวางออกไป ครับ บางทีก็เฉพาะเป็นผลไม้เฉพาะคนเอาตักเอานี้ไปนะครับ นี่ไปบางทีก็กว้างมากินด้วยกันอะไรเงี้ย อืมอืมโอเคครับ อืมอ่ามีลูกชายคนเดียวครับ อือฮึ คุณยูริก็ถามว่ามีลูกชายคนเดียว ตอนนี้เสียไปแล้ว เวลานึกถึงเขาทุกครั้งน้ำตาก็ไหล อือฮึ พยายามไม่นึกก็อดไม่ได้ จะทำอย่างไรให้ใจนี้คลายจากทุกนี้ได้บ้างเจ้าค่ะ โอ้ความผูกพันความผูกพันเป็นยางเหนียว ครับ การเรียนรู้ในการยอมรับความจริงนี่แหละนะเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงนะอะไรสายใยความผูกพัน อืม คนเราเนี่ยร้องไห้อะน้ำเป็นตุ่มน้ำตาเนี่ยเป็นตุ่มๆเนี่ยเป็นโอ่งอะนะครับ มันยังน้อยเกินไป อืม กับการเวียนว่ายตายเกิด ที่เราแบบอาลัยอาวรณ์จากบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ย ครับ น้ำตาของสรรพสัตว์นี่มากมายยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทร อืม ทะเลหลวง อืม เราแค่คนคนเดียว ครับ นะถ้าพ่อถ้าแม่ถ้าลูกถ้ามีลูกสัก3 คนเนี่ยใช่ไหม อืม เมื่อใจเรามันพัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยโอ้นี่แหละน้ำตาของสรรพสัตว์ที่วนเวียนอยู่ในวัฏจักร ครับ มันทุกข์มากต้องหาทางออกจากทุกข์ให้ได้ อืม ให้เรียนรู้ตามความจริงให้ทัน อืม อย่าไปอาลัยอาวรณ์อยู่ในอดีตในสิ่งที่มันล่วงไปแล้วจะไปคาดเดาในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราจะเห็นความจริงปรากฏ ครับ อย่างนี้ก็คือก็อย่างนี้ก็คือทำที่เหตุเลยก็คืออยู่กับปัจจุบันเลยใช่ไหมพระอาจารย์ เรียนรู้ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ อืม ครับ เพลงนี้คนเก็บฟืนนี่นะพี่มันครับมองไม่เห็นว่าเป็นฟืน มีเขาบอกว่า ขอกราบคุณจี้นะครับขอกราบขอบคุณพระอาจารย์ที่ชี้แนะฟังแล้วน้ำตาไหลกราบสาธุในความเมตตาเจ้าค่ะ คนได้รับประโยชน์ก็มีอยู่ ครับ เห็นไหมไม่จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ช่วงพักเที่ยงเนี่ยนะครับ บางทีคนก็ว่างงาน บางทีคนก็ทำงาน นี่ก็สำหรับคนว่างงานเนาะก็มาฟังพูดคุยกัน ใช่ สนทนาธรรมกัน ใช่ดีแลกซ์ก็ดีนะเป็นช่วงแบบพักเที่ยง ไม่มีใครรับรู้ถึงความทุกข์ของเราได้เลย ครับอาจารย์ สรรพสัตว์ทุกข์มาก อืม น้ำตานี่ไหลเป็นสายน้ำมันทุกข์จนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้อะทุกข์จนจุกจนไม่มีที่อยู่อะ ครับ ได้อาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้านะถ้าให้เราได้พอเห็นทางไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขันอะไรกับใคร มันมีทางนี้ด้วยเหรอทำไมโลกเขาสอนให้เราไปยื้อแย่งแข่งขันกันจังเลยว่างั้น อืม ทางนี้เอาออกให้หมดเอาออกให้หมดทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดนั่นว่าอย่างนั้น เรียนรู้ในการทิ้งออกโอ้ยหาตั้งนานหลงทางมาหลายกลับหลายกันแล้วเพิ่งจะมาเจอทางนี้ มันแบบความทุกข์ที่มันแบบคังเราไว้ตั้งนานนะมันเหมือนแบบพังกรงนั้นออก อืม อยู่อย่างนี้แหละนะอยู่กับความไม่มีเนี่ยแหละนะไม่ต้องไปวิ่งตามโลกเขานะ
ใครวิ่งได้ก็วิ่งไปเดี๋ยวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็หยุดเอง อืม นะสุดท้ายทุกอย่างที่เราหามามันไม่มีใครได้อะไรจริงๆไงคนจะไปรู้สึกตัวนั่นแหละความเมาในวัยเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเมาในทรัพย์ยศสรรเสริญไปรู้สึกตัวทีหนึ่งปุ๊บ อืม นี่เราหลงทางมาตั้งนาน อืม ตอนนั้นคนบอกเราก็ไม่ฟังอย่างเงี้ยเรียกว่ามันจะสอนตัวเองนะครับ อาจารย์พอดูลมแล้วหลับตลอดเลยครับ ดูลม ดูลมแล้วหลับตลอดเลยทำไงดีครับ คุณจรหรือจะถามมา อือฮะก็ดีนะ เรียนรู้เอาเองใช่ถ้ามันง่วงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนอิริยาบถได้ ครับ ถ้าเราง่วงเราอะไรเงี้ยนะก็เดินบ้าง เดินจงกรมบ้างเนี่ยนะ ฮะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ความฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้ก็ไปเดินจงกรมก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ครับ อ่ะ จริงๆเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าหายใจเข้าท่านของท่านคือหายใจทีๆเนี่ย อือฮึ ก็คือเราก็ทำอย่างนั้นไปเลย อือฮึ ผมเรียกว่าแบบที่จะมีแบบที่พระเจ้าบอกว่าลมเข้ายาวก็รู้ ลมออกยาวก็รู้ ลมเข้าสั้นก็รู้ อะไรอย่างเงี้ย ผมนึกว่าไอ้จังหวะที่เราเหนื่อย จังหวะที่เราแบบโมโหว่า ให้มาดูลมเข้าสั้นแต่จังหวะนั้นน่ะมันไม่สามารถดูได้แล้วพระอาจารย์ คือวิธีฝึกก็คือเราก็ เรียนรู้ เรียนรู้ อืม ท่านสอนอะไรก็ไปลองทำดู ลองทำดูใช่ไหมฮะ อย่าไปหมายเอาแต่การพูดถึงชื่อของมัน อ๋อ สามารถไม่ใช่เที่ยวเรื่องของการเที่ยวพูดถึงแต่ชื่อ มันไม่เกิดผลเท่าที่ควร ครับ จะเกิดผลก็คือลองทำตามที่ท่านบอก ลองเลย ใช่ทดลองดูท่านสอนว่าอย่างนี้ลองทำตามดู ครับ นะพอเราลองปฏิบัติตามที่ท่านบอกดู แล้วก็จะโอ้ยแยบคายมาก ท่านสอนเนี่ยแยบคายไม่มีใครเกิน ครับ นะ อืม เหมือนเราแผ่เมตตาทุกวันเนี่ยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเถิดใช่ไหมแผ่เมตตาอยู่ปากเนี่ยแต่ในใจนี่กลัวแต่เสียเปรียบเขา อืม ใช่ไหมคือพูดแบบพูดแต่ชื่อมันอะ ฮะ นะแม้แต่ อืม กับพ่อกับแม่ก็ยังไม่เห็นใจเลยอย่างเงี้ย อืม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายมันไม่มีดีกว่าเหนือกว่ามันที่เป็นเพื่อนทุกข์คือพอๆกัน อ๋อ เกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวก็ตายกันแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือปฏิบัติดีต่อกันเถิดอย่าไปยื้อแย่งแข่งขันเลยมันเป็นการแบบทำให้ใจเราเนี่ย เป็นสมดุล อืม แต่เราเอาแต่ชื่อมันทีนี้นะ โอ้ สัพเพสัตตาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเสียเปรียบเขา เราต้องได้เปรียบเขาสิอย่างเงี้ยมันมีความกลัวอยู่มันก็เลยไม่ได้แผ่ไปถึงใจไงคือเอาแต่ชื่อมัน ครับ แต่ถ้าใจมันเป็นเนี่ย มันเสียเปรียบคนได้ อืม ถ้าใจมันเป็นนะถ้ามันถึงใจตนเองเนี่ยอดทนได้เสียเปรียบได้ อืม ให้ได้ อืม ชอบคำว่าเป็นเพื่อนทุกข์อะที่แบบว่ามันเสมอกันมันเสมอกัน ใช่ไม่ได้ต่างกันเลย เนี่ย อืม มดหนูปูปลาไม่ต่างกันกับเรา ครับ นะ อืม เขาก็มีชีวิตเพื่อต้องการเอาชีวิตอยู่เหมือนกันดูสิ ครับ อะไรก็ไม่รู้นะวิ่งมาคนไปละเข้ารังไปแล้ว ครับ ได้เนี่ยข้าวครึ่งเม็ดอย่างเงี้ยอู้ยดีใจมาก ใช่ ใช่ไหม อืม ข้าวเราเนี่ยเอาไปเป็นกระสอบเลย อืม นะนี่ข้าวครึ่งเม็ดโอ้โหดูวิ่งดีใจมากเลยนนนะไม่ต้องตัดชุดไม่ต้องใส่รองเท้า ไม่ต้องมีไฟฉายอยู่ อืม ใช่ ชีวิตของสัตว์ อืม เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยภูมิของเขามันได้เท่านี้ ก็เอาเท่านี้เนอะไหม อืม แต่ด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยรองรับกับธรรมะได้ อืม ธรรมะเลยทำให้คนต่างจากสัตว์นะธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยต่างจากสัตว์เพราะ อืม มันเห็นอกเห็นใจคนมันโอ้ยสรรพสัตว์เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็น ครับ ทีนี้ถ้าไปเจอไส้เดือนก็แบกไส้เดือนเข้าไปด้วยนะเนี่ย แบกด้วยเรียกพวกมาหน่อย นอนอะไรพวกนี้เก็บเอาไปหมดอ่ะ อืม ไม่มีความเห็นอกเห็นใจกันละ อืม อืม แต่ธรรมะเนี่ยเมื่อเรามีความเห็นอกเห็นใจกันมันก็ถ้ามันเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนก็จะเว้นไว้ อืม ครับ เว้นไว้ศีลเนี่ยมันต้องเว้นไว้นะเว้นไว้
อืม นะไม่ใช่ว่าไปอาราธนาศีลตอนนอนเขากำลังฮิตกันอยู่ อืม รักษาศีลตอนนอนเขาว่า ก็เท่ากับโกหกตัวเองตัวน่ะ นอนมันจะไปทำร้ายใคร นะก้อนหินนี่มันไม่เคยทำร้ายใครนะ เออ เห็นไหมขอนไม้ไม่เคยทำร้ายใคร ตัวเองนอนหลับก็ไม่ต่างจากขอนไม้เนี่ยศีลมันต้องเกิดจากการละเว้น ละเว้น ใช่เวรมณีเห็นไหม อืม เวรมณีการละเว้น เว้น ใช่ อืม เห็นเหตุโอ้ละเว้นเราเว้นแล้ว เราเว้นแล้ว เราเว้นแล้ว เราไม่เบียดเบียนแล้วนั่นแหละคนมีศีล อืม คือเห็น นะ อืม มันต้องมีเจตนาในการละเว้นนะนั่นแหละศีล คือถ้าไม่มีศาสนาเลยอย่างเงี้ยโอ้มนุษย์มันก็ไม่ต่างจากสัตว์นี้พระอาจารย์บอกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ โอ้เห็นกล้วยหวีหนึ่งนี่ตีเอาเลย อืม ฆ่าเลย แค่กล้วยลูกเดียว อืม ต่อไปคนจะเป็นอย่างนั้นจริง ครับ ๆนะ อืม ฆ่าเอาเลยนะเห็นไหมเสื้อดอนผีบิน อืม เสื้อตัวเดียว เออ แทบจะฆ่าเอาเลย เสื้อจะเอาสักกี่ตัว เออก็มันอย่างนั้น เพราะว่ามัน มันมืด เราคิดว่าทำอย่างนั้นนะคือสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดีด้วย ไม่รู้ว่าถูกผิดอะไรไม่รู้อะไรแหละ ไม่รู้อะไรแล้ว รู้แต่ว่าจะเอา อืม เห็นไหม อืม จะเอาให้ได้ นี่ อืม เมื่อจะเอาแล้วมันก็มืดไปหมดแหละไม่เห็นอกเห็นใจใคร บวกกันที่พระอาจารย์บอกด้วยแล้วยิ่งเป็นที่ยอมรับด้วยพอทำสิ่งนี้ไปเป็นที่ยอมรับอ่ะมันก็แบบมีแรงที่จะทำเข้าไปอีก อือฮึ อืม เชื่อ มีความเชื่อ เชื่อในทางที่ผิด ครับ เพราะไม่รู้ธรรมะ อืม เข้าใจว่าการได้รับการยอมรับในกลุ่มเพื่อนฝูงนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่บางครั้งในกลุ่มของเพื่อนฝูงเนี่ย เต็มไปด้วยความเห็นผิด การเบียดเบียน อืม ไม่มีธรรมะ ครับ มีแต่ความเห็นของตัวเอง เชื่อไปเอง อืมครับอาจารย์คุณพงกรนะครับถามว่า พยายามลดอารมณ์ราคะจริตตามที่พระอาจารย์บอกอยู่ครับ เริ่มรู้สึกดีขึ้นไม่แสวงหาเหมือนก่อนครับ อืมต้องตัดแต่ขั้วมัน ความคิดการปรุงแต่ง อืม เห็นความสวยงามอยู่ถ้าไม่ปรุงแต่งก็จบตรงนั้นแหละ ครับ ฝึกสติให้มาก สตินี่ตัดการปรุง เมื่อสติมีกำลังมันจะทิ้งหมดเลย อืม เหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังไง ขับรถมาอยู่ดีๆ เราจะเดินทางไปที่นู่นใช่ไหม แต่พอเราไปเจอเหตุการณ์สำคัญระหว่างทาง ครับครับ ไปเจอด่านตำรวจกำลังไล่ยิงผู้ร้ายอยู่ มันก็ อืม ไม่รู้เราก็เว้นไปก่อน เราจะช่วงเวลานั้นเราจะทิ้งอนาคตไปเลย แล้วก็ทิ้งไปด้วย แล้วเราจะแบบโฟกัสเข้ามาในปัจจุบัน อืม สติมีกำลังมันจะทิ้งทุกอย่าง นึกภาพ แล้วมันจะรู้ชันมันจะรู้ชัดในปัจจุบัน ครับ แต่พอเรากลับไปถึงบ้านเข้าห้องน้ำอาบน้ำมันก็ฟูออกมาเต็มบ้านเหมือนเดิม อืม ขึ้นลงเนี่ยคือกำลังของสติ ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติคือเฝ้าระวังอยู่ตลอดเนี่ยครูบาอาจารย์ อืม ระวัง แต่ท่านก็ไม่ได้แบบให้ท่านก็จะบอกอะนั่นแหละอุบายของท่าน เดี๋ยวให้เรานี่พลิกไปพลิกมาอย่างนั้นอะ อืม เดี๋ยวตึงเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเอาน้อยเดี๋ยวผ่อนอย่างเงี้ย ครับ พลิกไปพลิกมามันก็แบบเป็นกำลังของมัน อืม ในการเรียนรู้นะไปสู่ที่ที่น่ากลัว การภาวนาไปสู่ที่ที่น่ากลัว อืม ตัวนั้นน่ากลัวนะเขาถามกันทำลูกนั้นน่ากลัวมากเลยท่าน มีพญานาคตัวใหญ่มียักษ์ตัวใหญ่มีไปแล้วครูบาอาจารย์ได้ยินข่าว อืม ไปอยู่2 อาทิตย์ชินรอฟังข่าวตัวไหนน่ากลัวอีก อืม นะจนไปเจอครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์น่ากลัวมากเลย ไปอยู่เนี่ยผมคิดชั่วไม่ได้เลย อืม ไปหาครูบาอาจารย์ทีนี้ อืม อยู่ นี่ไม่ไปหาถ้ำแล้วเจอครูบาอาจารย์แล้วนะครูบาอาจารย์สอนอุบายของครูบาอาจารย์ทำไมท่านถึงต้องดุด่าว่ากล่าวทำไมต้องตักต้องเตือน อืม นั่นแหละท่านปรารถนาอยากให้เราเห็นโทษ มันได้กระตุ้นกิเลสในตัวเราด้วยหรือเปล่าพระอาจารย์ โ
โอ้โดนด่าใหม่ๆก็งอแงจะกลับบ้านอย่างเดียวนั่นแหละแต่พอด่าไปด่ามามันก็ชินเหมือนกันมันก็ดื้อด้านเหมือนกันเด้ด่าดูหลายจนมึนว่ะด่าดูจนมึนเด้ก็รับได้ทีนี้รับได้หนักกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแล้วทีนี้เพราะว่าใจมันรับได้แล้วครับคุณวันดีไพรัตน์โอนเงิน 1,000 ธนาคารออมสินบูชาธรรมพระอาจารย์ตะวันเจ้าขาสาธุสาธุสาธุได้ยอดมาเกือบครบในการจ่ายแล้วล่ะนะยังขาดอยู่ประมาณ130,000 บาทโอ้สาธุยังขาดอยู่130,000 บาทเนาะใครเห็นโอกาสเนาะโอกาสในการสร้างเหตุนะสร้างกุฏิให้คนได้มาปฏิบัติภาวนาเนี่ยโลกมันร่มเย็นนะลูกหลานเคยอยู่ในบ้านเนี่ยพ่อแม่เป็นห่วงวิตกกังวลแต่พอมาอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเย็นพ่อกับแม่เนี่ยมาใส่บาตรลูกชายเนี่ยร้องไห้เลยปลื้มใจแต่พออยู่บ้านนี่พ่อกับแม่เนี่ยกังวลมากมันจะกลับมาเมื่อไหร่มันจะไปลงคลองที่ไหนอะไรนะการสร้างกุฏิให้คนได้มาปฏิบัติภาวนามีอานิสงส์มากเรียกว่าสร้างความร่มเย็นให้กับโลกนะเมื่อก่อนนี่อยู่บ้านนี่ลืมตามาจนอยากจะฆ่าลูกทิ้งคนละพ่อกับแม่บางคนนะแต่พอเห็นมันอยู่กับครูบาอาจารย์ปุ๊บโอ้อัศจรรย์เนาะอยู่ได้เย็นใจพ่อกับแม่เห็นลูกก็ดีใจได้มาใส่บาตรลูกเห็นลูกอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะมีกุฏิเนาะมีโกดังเก็บของนะยังขาดอยู่130,000นี่แหละนะ130,000เอาเท่าที่ได้เนาะเอาเท่าที่ได้ไม่ต้องใช่ไม่ต้องอันนี้มากไม่มีจ่ายก็ไม่จ่าย บอกเขาอดทนรอหน่อยนะตอนนี้ยังไม่มีว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อยู่นี่แหละนะไม่หนีไปไหนหรอกแต่ว่าจะหาใช้อยู่รอก่อนเราก็ไม่มีรายได้จากที่ไหนเนี่ยนะก็รอศรัทธาจากทางไกลนะที่เขาเห็นประโยชน์ร่วมกันกับเราครับอนุโมทนาล่วงหน้าเลยนะครับโอเคครับอีกคำถามนิดนึงไหมครับอาจารย์ได้เลยครับแต่ก่อนนอนกับสามีทุกวันตั้งแต่บวชชีกลับมาจากบวชชีแยกนอนห่างกันจนนอนด้วยกันแล้วอึดอัดแต่ไม่มีปัญหาอะไรรู้สึกแปลกเกิดจากอะไรคะพระอาจารย์มันจะรังเกียจไปเองมันเห็นความจริงก็จะรังเกียจไปเองครับแต่ว่ามันก็เมื่อเราแบบมีหน้าที่ของความเป็นภรรยาก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นภรรยาที่ดีด้วยนะบางทีมันก็จะเอียงไปครับอาจารย์แต่ถ้าเกิดว่าคุยได้ก็คุยกันนะว่ามันเป็นอย่างนี้ก็คุยกันได้เรื่องชีวิตครอบครัวมันละเอียดเหมือนที่หลวงตาเคยเล่าให้ฟังแฟนไปวัดครูบาอาจารย์บอกให้ประพฤติพรหมจรรย์ก็เลยไม่ทำการบ้านแฟนก็จนเซ็งโอ้ยอะไรของเขาใช่ไหมพอมาหาหลวงตาบอกมึงต้องทำการบ้านหน่อย กลับไปก็จัดเลยนะ2 วิชา วันต่อมาแฟนจัดข้าวของพาไปวัดนี้หน่อยได้อันนี้สองถ้าดีกับเราก็ดีด้วยถ้าดีกับเราก็ดีด้วยมันก็อย่างนั้นจริงๆครับใช่ไปวัดนี้แหละวันนี้สอนดีสอนให้ทำการบ้านก็ยังไม่ได้บวชเนาะแต่ถ้าไปทำกับคนอื่นอย่างนี้นะนั่นเป็นสิ่งที่ควรเว้นไม่ควรไปทำแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบมีครอบครัวเราต้องทำหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ของครอบครัวมันก็ต้องดูแลกันมันเป็นปัญหามันต้องคุยกันในครอบครัวขาดใครขาดเหลืออะไรยังไงก็ต้องคุยกันปรึกษากันแหละครับมีคุณ CW ร่วมทำบุญ 1,000 ค่ะสาธุอนุโมทนาเนาะ
คนละเล็กคนละน้อยนี่แหละ คนละน้อย ใช่คนละเล็กคนละน้อย ก็ผ่านมา3 ปีแล้วใช่ไหมว่าถ้ำแจ้งเราใช้เงินไปเป็น100 ล้านแล้วนะ ในระยะเวลา 3 ปี 3 ปีเนี่ย ใช่ เยอะมากพระอาจารย์ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ที่เข้ามาเนี่ย ไม่มีเอาไปใช้เองเลย เออ ที่เข้ามาหาเรานะครับ ลงทำแจ้งหมดเลยทั้งหมดเลย อื นะ ม ทำประโยชน์ คือบัญชีของเราเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ด้วย ครับ นะมีบัญชีที่ให้เขาแบบทำบัญชีคือตรวจสอบได้เลยว่า อืม ทิศทางเงินไปยังไง ครับ เนี่ยตรวจสอบได้เลยนะ แล้วพระอาจารย์ก็มีเกื้อหนุนกับสาธารณประโยชน์รอบ ใช่ใช่ รอบๆด้วยใช่ไหม ใช่ พระอาจาร ใช่ ย์ ก็มีโรงเรียนมาขอศาลาก็ทำ อืม เขามาขอก็ทำแต่ตอนนี้เราก็บอกเขาว่าตอนนี้เรายังไม่มีนะก็เว้นไว้ก่อน เพราะว่ามันติดหนี้อยู่ อืม ก็บอกเขาอย่างนั้น ครับ ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวขอก่อนขอเว้นไว้ก่อนตอนนี้ช็อต ยอด อือฮึ แต่ก็เนี่ยทั้งพระสงฆ์แม่ชีญาติธรรมเนี่ย ก็มาเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อย อือฮึตอนนี้ก็อยู่กัน ภาวนา อยู่กัน100 กว่านะ น้อยกว่า 160ไม่พอ กุฏิก็ยัง กุฏิก็ เร่งสร้างกัน ก็ทำเพิ่มอยู่เรื่อย ครับ อืมเนาะผู้ใดเห็นถึง ๆตอนนี้ก็นี่แหละ มาก็มาปล่อยป่าแบบนี้แหละ จะเป็นอย่างนี้แล้ว วันก่อนไงที่ว่าบอกบุญซื้อกฎไปอ่ะ อ่า นี่แหละ เอามาใช้ให้ ใช้เลย กลางกฎอยู่ สาธุ ได้ภาวนาอยู่ป่า อืม นะให้ได้อยู่ให้ได้เรียนรู้อยู่กับตัวเอง ครับ เขาก็จะเห็น อืม หลายคนเขาพอได้มาศึกษาพอมาได้อยู่ด้วยกันมาได้เห็นกันเนี่ย ฮะ มันก็ได้มุมมองได้แง่คิด ครับ นะได้มุมมองได้แง่คิดโตขึ้นอ่ะ อืมเป็นอีกแบบหนึ่งกับอยู่ข้างนอกเลยนะพระอาจารย์ มัน เรานึกถึงตอนที่เราไม่มีครูบาอาจารย์ ครับ พอเราไม่มีครูบาอาจารย์เราไปถามใคร ไม่มีใคร จะให้เราพึ่งได้เลยอย่างเงี้ย อืมฮะ มันก็เลยจำเป็นต้องพึ่งตัวเองมาตลอด ครับ ทีเนี้ยเมื่อเราอยู่ในจุดนี้เราก็เลยมองเห็นว่า ถ้าจะเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นได้เนี่ย เราก็จะทำ ครับ ก็เลยได้สร้างทำแจ้งขึ้นมา อืม นะคนก็เลยได้มาอาศัยพึ่งพาอาศัยกัน อืม 160 170 ชีวิตแหละตอนเนี้ย อืม ที่ดูแลอยู่ ฮะ ไปได้อยู่ อืม นะ ถือว่าได้สร้างประโยชน์ร่วมกันเนาะเพราะแต่ละคนแต่ละท่านก็อย่างที่ผมเห็นนะก็คือแบบคนตั้งใจ ใช่บางคน ตั้งใจกันมาก บางคนฐานะดีนะครับ บางคนวิศวกร อืม บางคนมีความรู้นะครับ อืมอืม มีนักกีฬาอดีตทีมชาตินะ อ๋อ ทีมชาติอยู่ที่ทำแจ้งเรานี่นักกีฬาทีมชาตินะ ฮอกกี้นะ ใช่ ฮอกกี้มีหลากหลายอาชีพ อือฮึ อืมใครมาก็จะรู้สึกว่า หมอก็มีครูก็มี อืม ครูก็มี ตอนนี้กำลังขาดแคลนคือตำรวจนะ เปิดรับตำรวจเหรออาจารย์ เปิดรับตำรวจอยู่ ยศอะไรก็ได้ครับ มันต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายด้วยไง เออ เออ ต้องแบบผสมผสานกัน ของเราไม่ค่อยมีนิสัยกับตำรวจเท่าไหร่เนาะวันก่อนมีอะไรนะมีเจ้านายมาอยู่เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพอะ อืม เขาเรียกว่ารองผู้จัดรองผู้กำกับเนาะรองผู้กำกับมา ครับ อืมที่นี่ก็เหมือนเป็นทั้งวัดเป็นบ้านเป็นชุมชนอะไรอย่างนี้เลยพระอาจารย์อืม เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์แหละ จุดหนึ่ง ครับ มีโรงทานตลอดทำโรงทาน อืม นะแจกโรงทานสังคมสาธารณะช่วยตามกำลังที่ทำได้ ครับ นะ อืมคุณ CW เนี่ยรวมทำบุญ1,000 บาท100 บาทเนี่ยก็ถือว่าแบบได้ประโยชน์หมดเลย อือฮึสร้างเหตุ ทางเหตุ เราทำแล้วก็เราได้นั่นแหละนะคนทำ ครับ ได้ประโยชน์จากการทำมัน ครับ ก็จะให้เราจำไว้ให้ดีนั่นแหละนะ อืม มันจะจดจำอยู่ในความทรงจำว่าเราได้เคยสร้าง อ๋อ ความลมเย็นให้กับโลก มัน ครับ เป็นนิสัยที่เราสร้างไว้ คุณมารินร่วมบุญถวายปัจจัยพระอาจารย์ตะวัน 2,000 บาทสาธุครับ สาธุอนุโมทนาเนาะ คุณพงกรร่วมอนุโมทนาบุญผ่านธนาคารออมสิน500 บาทครับ สาธุ คุณ สาธุ วรนุชก็บูชาธรรมพระอาจารย์300 บาทเจ้าค่ะ
คุณอุตสาร่วมบนพระอาจารย์100 บาทค่ะโอ้10 บาท100 บาทมีประโยชน์เป็นประโยชน์หมดเลยอาจารย์โอเค เอางั้นเนาะ ครับผมพระอาจารย์ โอเค ก็อนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ